L5 S1 สุดตัว45 ทรสิบหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายข้อผ่อนคลายครับหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายเด้อหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าออกหายใจเข้าหายใจออกเด็กๆนะครับออกหายใจเข้าออกผ่อนคลายขาเหยียดตรงโอเคหัวเข่าให้เก่งได้ครับหัวเข่าตัวนี้สำคัญเลยค่อนสบายนะเรียบร้อยโอเคดีครับวางลงมาได้ครับผมหายใจเข้าออกทรสิกแบบนี้นะโอเคตั้งสอบไว้แบบนี้ครับผมคนไข้สอบคนไข้หัวไหล่คนไข้หัวไหล่พอด4-4-4-5หายใจเข้าออกหายใจเข้าออกดีงามครับดูซิ L5 นี่นี่โอเคจะไปได้ให้หลังคนไข้หลังให้หลังเปิดศอกขึ้นเยี่ยม